help you solve them. No one, let's talk about it. He sits next to me and smiles, listens to all of my words, relax with all of my nerves. Like breathing, breathing, let it go. Shut it up, take deep breaths now. We so calm down. Close my eyes, arms fall. นี่เราจะใช้กล้องโกดัง Z950 เนี่ยลองถ่ายน้ำตกให้ดูพลิ้วไหวได้ครับได้ครับเริ่มต้นเนี่ยเราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแมนนวลนะครับพอเปลี่ยนโหมดแมนนวลปั๊บเนี่ยนะครับที่จอเนี่ยด้านล่างก็จะมีตัว F F อะไรสักอย่างอันนี้เป็นค่ารูรับแสงนะครับเราก็จะปรับ F เนี่ยให้มีตัวเลขมากๆนะครับตัวเลขมากๆที่สุดของกล้องตัวนี้คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ9ให้ตัวเลขมากที่สุดเพื่อให้ดูรับแสงเล็กๆนะครับจะได้แสงเข้าน้อยๆนะครับเสร็จแล้วเราเลื่อนไปทางขวานะครับไปที่ shutter speed นะครับ shutter speed เนี่ยสมมติว่ามีอยู่ที่60หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลื่อนไปที่ประมาณ 1.3 วินะผมกะไว้ว่าประมาณสัก 1.3 วิเพราะน้ำตกขนาดนี้ 1.3 ครับคือถ้าช้ามากน้ำตกก็จะเป็นสายพลิ้วเยอะนะครับแต่ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยแสงอาจจะเข้ามากเกินไปแสงเข้ามากเกินไปก็ไม่สวยอีกเสร็จแล้วตั้งมาที่ระบบ ISO นะ ISO ถ้าสมมุติว่าบังเอิญเป็นออโต้อยู่กรุณาปรับให้เป็น ISO ที่เป็นฟิกที่ประมาณสัก100หรือ200ก็ได้ก็คือเอาให้ต่ำๆไว้อีกต่ำไว้นะครับต่ำไว้เพื่อให้แสงเข้าน้อยๆเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งบนขาตั้งกล้องนะครับต้องมีขาตั้งกล้องเพราะ shutter speed ช้านะครับภาพจะไหวนะครับแล้วก็ตั้งบนขาตั้งกล้องนะตั้งบนขาตั้งกล้องทีพอตั้งบนขาตั้งกล้องเสร็จแล้วเนี่ยแสงเนี่ยตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างสว่างผมเตรียมอุปกรณ์มาอันชิ้นหนึ่งก็เรียกว่า filter ND นะ filter ND ซึ่งจะลดแสงคล้ายๆกับเราใส่แว่นกันแดดนั่นเองอ่ะแว่นกันแดดคือแดดมันจัดไปเราก็ใส่แว่นกันแดดให้กับกล้องเสียแว่นกันแดดให้กับกล้องเสร็จแล้วเราก็บังที่หน้าเลนนะครับเราวัดแสงนิดนึงนะครับแล้วก็บังที่หน้าเลนหน้าแสงก็จะมืดลงหน่อยนึงละเสร็จแล้วเราก็กดชัตเตอร์ด้วยความนุ่มเนือนนะครับอย่าให้กล้องขยับแต่ก็รอการกำลังประมวลผลนะรอสักครู่นึงเนี่ยง่ายง่ายแค่นี้เองนะครับโอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับได้ครับได้ครับตอนนี้ฝรั่งไปหมดละเราก็ได้มุมสวยอีกมุมหนึ่งแล้วมุมนี้นะโอ้โหตรงกับน้ำตกเลยพอดีเลยเก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปเรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพหลากหลายบันทึกทุกภาพที่หัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห